นี่ครับมื้อเช้าครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลหน้าบ้านเลยน่ากินลองดูครับทางบ้านเยอะหน่อยนะลงนิดหน่อยโอเคข้าวพอดีครับจะกลมกล่อมดีไข่เลยน้ำเข้มข้นพริกเผาใส่นมสดอร่อยครับใส่จานเดียวไม่พอทั้งสองรสชาติโอเคเลยอะกล่อมพอดีเอาใส่ไม่พอจานเดียว เอามีเนื้อสดป่ะเส้นมีเนื้อสดพิเศษแล้วกัน
น้ำตกตอนเย็นน้ำยำเข้มข้นมันพอดี2ผ่านไป1ลงเนื้อปรุงก่อนครับหวานไม่ก็เป็นเท่าไหร่ครับซุปตัวหวานไปหน่อยของก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะยังหวาน
ขึ้นโอเคอากาศดีครับเช้านี้ครับลมพัดคลึ้มตอนเช้าพวกนั้นไม่เยอะครับจะแปลก2 จานยังไม่อิ่มลวกกระเพาะวะเรียบร้อย2เรียบร้อยครับมื้อเช้าเมื่อวันจะไปชลบุรีใครมีที่อร่อยๆแนะนำชลบุรีบอกได้ครับไปครับ